กองพันลาดตระเวนนาวิกโยธินสหรัฐ Recon Marines หน่วยปฏิบัติฝึกรบพิเศษ Special Training Branch กองปฏิบัติฝึกรบพิเศษนอกประเทศ Expeditionary Operations Training Group จากกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 1 First Marine Expeditionary Force และพลประจำยานลำน้ำสงครามพิเศษกองทัพเรือสหรัฐ U.S. Navy Special Warfare Combatant Craft Crewmen ปฏิบัติการพิเศษทางเรือทีม 12 Special Boat Team 12 จากกองสงครามพิเศษทางเรือที่ 4 U.S. Naval Special Warfare Group 4 ภายใต้หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ Naval Special Warfare Command ทำการฝึกและให้คำแนะนำนาวิกโยธินสวีเดน Swedish Marines จากกรมนาวิกโยธินที่ 4 กองกำลังสะเทินน้ำสะเทินบกสวีเดน Swedish Amphibious Corps ในขณะที่พวกเขาดำเนินการฝึกตรวจค้นและจับกุมเรือต้องสงสัย Visit Port Search and Seizure ในระหว่างการฝึก Tier 22 ณ ศูนย์ฝึกปฏิบัติการสกัดกั้นทางทะเลของเนโต The NATO Maritime Interdiction Operational Training Center ในอ่าวซูดาประเทศกรีซ 13 กรกฎาคม 2022 Tier 22 เป็นการฝึกปฏิบัติการสกัดกั้นทางทะเลณ ศูนย์ฝึกปฏิบัติการทางทะเลของเนโตที่นำนาวิกโยธินสวีเดน นาวิกโยธินสหรัฐ พลประจำยานลำน้ำสงครามพิเศษกองทัพเรือสหรัฐมารวมกันเพื่อพัฒนาความสามารถในการปฏิบัติการขีดความสามารถและการทำงานร่วมกันกับพันธมิตรของสหรัฐและเนโตหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐมีวิธีที่กล้าหาญในการขึ้นเรือฆ่าศึกแต่ไม่ใช่แค่หน่วยซีลเท่านั้นหน่วยปฏิบัติการพิเศษและหน่วยบังคับใช้กฎหมายของสหรัฐมีการฝึกอบรมพิเศษเพื่อขึ้นเรือในทะเลทักษะเหล่านี้ไม่ได้มีไว้สำหรับ Navy SEAL เท่านั้นและเมื่อการแข่งขันเชิงกลยุทธ์ขยายวงกว้างมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคแปซิฟิกอันกว้างใหญ่หน่วยเหล่านั้นจะต้องนำไปใช้มากขึ้นการขึ้นเรือฆ่าศึกเป็นหัวใจสำคัญของการรบทางเรือมาตั้งแต่สมัยโบราณก่อนยุคดินปืนวิธีที่เร็วและมีประสิทธิภาพที่สุดในการชนะการรบทางเรือคือการพุ่งชนและจมเรือฆ่าศึกหรือขึ้นเรือลูกเรือจึงเป็นทั้งทหารเรือและนักรบเมื่อเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นและอนุญาตให้เรือเข้าปะทะกับศัตรูในระยะทางที่ไกลขึ้นด้วยปืนใหญ่ปืนครบตอร์ปิโดมิสไซล์และเครื่องบินความสามารถในการขึ้นเรือฆ่าศึกนั้นแทบกลายเป็นเรื่องล้าสมัยไปแล้วแต่ในขณะที่กองทัพเรือสหรัฐเข้ามาครองคลื่นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2ความต้องการทางเลือกที่ไม่ทำลายล้างในการสกัดกั้นเรือที่น่าสงสัยและเรือของศัตรูก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเข้าสู่การดำเนินการ Visit Port Search and Seizure VBSS แม้ว่าในอดีต Navy SEAL จะเป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลสำหรับ VBSS เนื่องจากความสามารถในการปฏิบัติการพิเศษทางทะเลของพวกเขาแต่พวกเขาไม่ใช่หน่วยเดียวที่ทำเช่นนั้นลาดตระเวนนาวิกโยธิน Reconnaissance Marines รบพิเศษนาวิกโยธิน Marine Raiders Green Beret ของกองทัพบกหน่วยยามฝั่งทีมตอบโต้รักษาความปลอดภัยทางทะเลและแม้แต่ลูกเรือและนาวิกโยธินแบบสามัญก็มีความเชี่ยวชาญในระดับต่างๆกันในการดำเนิน VBSS VBSS เป็นหนึ่งในภารกิจที่ซับซ้อนและอันตรายที่สุดของปฏิบัติการทางทะเลการปฏิบัตินี้ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษและการฝึกอบรมลีโน มิอานีอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษและประธาน Combat Diver Foundation กล่าวกับ Insider
เป็นศาสตร์และศิลป์การดำเนินการ VBSS สามารถแบ่งออกเป็น2 ส่วนคือระยะเข้าใกล้การแทรกซึมและระยะ CQB Close Quarters Battle การสู้รบระยะประชิดเมื่อหน่วยปฏิบัติการพิเศษดำเนินการ VBSS นั้นขึ้นอยู่กับ Special Warfare Combatant Craft Crewmen หรือ SWCC เพื่อส่งองค์ประกอบการโจมตีไปยังเป้าหมายหน่วยปฏิบัติการพิเศษชั้นยอดของกองทัพเรือเหล่านี้แทรกซึมเข้าและถอนออกเช่นเดียวกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษอื่นๆซึ่งส่วนใหญ่เป็น SEALs และดำเนินการลาดตระเวนพิเศษทางทะเลการจู่โจมทางทะเลและ VBSS เมื่อพูดถึง VBSS พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญมันขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติงาน SWCC ในการส่งทีมจู่โจมไปยังเป้าหมายและจัดการกับการรบกวนจากภายนอกใดๆในขณะที่ผู้โจมตีกำลังเคลียร์เรือส่วนที่ยากที่สุดระหว่างปฏิบัติการ VBSS น่าจะเป็นการทำให้เรืออยู่ชิดกับเรือเมื่อผู้โจมตีกำลังปีนขึ้นไปอดีตเจ้าหน้าที่ SWCC กล่าวกับ Insider กัปตันเรือจำเป็นต้องเหยียบคันเร่งอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาความเร็วให้เท่ากันกับเรือนอกจากนี้เขายังต้องรักษาเรือให้แนบชิดติดกับเรือโดยไม่กระแทกกับเรืออย่างรุนแรงความปลอดภัยของผู้ลอบโจมตีอยู่ในมือของกัปตันเรือนอกเหนือจากการนำผู้โจมตีขึ้นเรืออย่างปลอดภัยแล้วยังมีข้อควรพิจารณาอื่นๆอีกมากมายที่ต้องคำนึงถึงระหว่างปฏิบัติการสภาพทะเลและแสงสว่างมีส่วนอย่างแน่นอนเห็นได้ชัดว่าแสงของดวงจันทร์น้อยยิ่งดีการออกไปในคืนที่เงียบสงบอาจไม่เหมาะนักเพราะจะเห็นแสงเงาของเรือซึ่งทำให้เรือข้าศึกรู้ตัวได้ไม่ยากอดีตผู้ปฏิบัติการ SWCC กล่าวในทางกลับกันการดำเนินการ VBSS ในคลื่น 8 ฟุตก็อาจไม่ดีเช่นกันข้อควรพิจารณาอีกประการหนึ่งคือการพยายามไม่ให้ตรวจพบระหว่างการเข้าใกล้มีเทคนิคที่ SWCC ใช้เพื่อลดโอกาสในการตรวจจับก่อนขึ้นเรือความต้องการที่เพิ่มขึ้นสำหรับปฏิบัติการตรวจค้นและจับกุมเรือต้องสงสัยการเปลี่ยนไปสู่การแข่งขันของการมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่และการมุ่งเน้นที่เพิ่มขึ้นของเพนทากอนในมหาสมุทรแปซิฟิกกระตุ้นให้เกิดความสนใจมากขึ้นต่อปฏิบัติการของ VBSS จีนสามารถจัดหาเรือได้มากกว่า750 ลำโดยความกว้างใหญ่ของมหาสมุทรแปซิฟิกทำให้ปัญหาซับซ้อนขึ้นในความขัดแย้งทีมซีลจะแบกรับภาระส่วนใหญ่โดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษและหน่วยทหารตามแบบที่มีความสามารถ VBSS ที่เหลือจะรับภาระแทนแม้จะมีขนาดของภัยคุกคามและความเป็นไปได้ของเหตุการณ์กองทัพบกจะต้องเชื่อมั่นอย่างมากในการมอบเครื่องมือเพิ่มเติมให้กับภารกิจ VBSS แม้ว่าความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปฏิบัติการในอินโดแปซิฟิกจะทำให้กรมรบพิเศษของกองทัพบกมีเหตุผลที่ดีในการเน้นคำสั่งบางอย่างไปที่ขีดความสามารถของปฏิบัติการทางทะเลที่มีอยู่แต่การขยายคำสั่งไม่น่าจะเกิดขึ้นมีอานี่กล่าวแม้ขีดความสามารถจะอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างดีในกองรบพิเศษที่1ซึ่งเป็นหน่วยที่มุ่งเน้นไปที่แนวเดียวกับกองบัญชาการภาคพื้นอินโดแปซิฟิกการขยายขีดความสามารถดังกล่าวจะต้องมีการแลกเปลี่ยนซึ่งจะมีผลต่อภารกิจอื่นๆของหน่วยรบมีอานี่กล่าวกับ Insider ที่กล่าวว่าการลงทุนที่ค่อนข้างน้อยสามารถทำได้เพื่อให้ทีมมีจำนวนมากขึ้นใน First Special Forces Group ทักษะพื้นฐานเกี่ยวกับภารกิจเรือขนาดเล็กซึ่งจะเสนอทางเลือกเพิ่มเติมให้กับหน่วยและโดยการขยายจากกองบัญชาการภาคพื้นอินโดแปซิฟิก Indo-Pacific Command สำหรับปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรระดับภูมิภาคในสภาพแวดล้อมชายฝั่งทะเลแต่มีวิธีสำหรับหน่วยรบพิเศษที่จะมีส่วนร่วมมากขึ้น
เพื่อให้สอดคล้องกับหนึ่งในภารกิจหลักของพวกเขาการป้องกันภายในให้กับมิตรประเทศหรือการฝึกอบรมกองกำลังพันธมิตร Foreign Internal Defense น่าจะเป็นวิธีที่มีผลกระทบและประหยัดมากกว่าสำหรับ Indo-Pacific Command ในการตอบสนองความต้องการและขยายขีดความสามารถของ VBSS ในด้านการดำเนินงานมิอานีผู้ซึ่งดำรงตำแหน่ง CEO ของบริษัท Navisio Global ซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านการวิเคราะห์และคำแนะนำเกี่ยวกับหัวข้อด้านความปลอดภัยระหว่างประเทศและธุรกิจกล่าวเสริมหน่วยปฏิบัติการพิเศษมีบทบาทสำคัญในการรักษาความปลอดภัยทางทะเลและกองทัพเรือหน่วยยามฝั่งและผู้บังคับใช้กฎหมายมีบทบาทที่ใหญ่กว่าโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มิอานีกล่าวกรมทหารหน่วยรบพิเศษมีความเหมาะสมเป็นพิเศษในการช่วย Indo-Pacific Command ขยายขีดความสามารถของ VBSS ในหมู่พันธมิตรระดับภูมิภาคที่เกี่ยวข้องนี่เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพแวดล้อมทางกฎหมายที่นอกเหนือไปจากสงครามซึ่งทำให้มีแนวโน้มว่ากองกำลังของประเทศเจ้าบ้านจะเป็นผู้ดำเนินการปฏิบัติการเหล่านี้มากกว่ากองกำลังสหรัฐเขากล่าวเสริมแท้จริงแล้วการให้ความสำคัญกับการสู้รบแบบไม่ปกติซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันมหาอำนาจซึ่งอาจนำไปสู่กองทหารสหรัฐหรือพันธมิตรของพวกเขาจำเป็นต้องขึ้นเรือซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การป้องปรามกระตุ้นให้เกิดการลงทุนเพิ่มเติมเกี่ยวกับขีดความสามารถของ VBSS Business Insider 26 มกราคม 2021 Stavros Atlamasoglu นักข่าวกลาโหมที่เชี่ยวชาญด้านการปฏิบัติการพิเศษเป็นทหารผ่านศึกของกองทัพกรีซรับใช้ชาติกับกองพันนาวิกโยธินที่ 575 และกองบัญชาการกองทัพและสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย Johns Hopkins U.S. Marine Corps Forces Europe and Africa ถ่ายภาพโดย Sergeant William Chalky Sergeant James Berchois เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์